นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง Rambo Sylvester Stallone กับเจ้า Bud Cash หมาน้อยของเขาเวลาที่เราดูคนที่ประสบความสำเร็จเรามักจะดูตอนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วและเราก็ชื่นชมกับภาพแห่งความสำเร็จของเขาและหากคนคนนี้เป็นไอดอลของเราอาจจะใฝ่ฝันที่จะเป็นแบบเขาแต่ถ้าจะให้เราอินเกี่ยวกับพวกเขาเหล่านั้นมากขึ้นเราก็ต้องย้อนไปดูชีวิตของพวกเขาก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จในพอดแคสต์นี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดท่านหนึ่งซูเปอร์สตาร์ท่านนี้ก็คือซิลเวสเตอร์สตาโลนหรือที่เรารู้จักเขากันในนามแรมโบ้ก่อนฟังกันต่อนะครับผมขอขอบคุณเว็บไซต์ thepeople.co นะครับที่ได้แปลบทความนี้มาจากเว็บต่างประเทศนะฮะเอาละเรามาต่อกันครับคุณเชื่อไหมว่าก่อนที่ซิลเวสเตอร์สตาโลนจะเป็นสุดยอดซูเปอร์สตาร์ฉายาแรมโบ้นั้นเขาต้องเผชิญกับเรื่องราวหนักๆนะฮะต้องทำงานสารพัดอาชีพเพื่อแลกเงินไม่ว่าจะเป็นพนักงานทำความสะอาดกรงสิงโตที่สวนสัตว์เป็นคนขายหนังสือรับบทเล็กๆในละครและหนังหลายเรื่องทั้งยังเคยเล่นหนังสำหรับผู้ใหญ่ซะด้วยสาเหตุที่ต้องทำงานหนักขนาดนั้นก็เป็นเพราะเขาต้องการหาเงินเลี้ยงดูภรรยาที่กำลังตั้งท้องรวมถึงเลี้ยงดูอีกหนึ่งชีวิตที่อยู่เคียงข้างเขามาตลอดนั่นคือหมาน้อยของเขาที่มีชื่อว่าบัดคัสชีวิตของเขาเคยตกต่ำถึงขีดสุดจนต้องขโมยเครื่องประดับของภรรยาไปขายแต่ก็ยังไม่ได้เงินมากพอที่จะช่วยให้ครอบครัวพ้นเส้นความยากจนและเมื่อถึงจุดหนึ่งสตาโลนก็กลายเป็นคนไร้บ้านเพราะเหลือเงินในธนาคารแค่$106ซึ่งไม่พอแม้จะจ่ายค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ต้องไปอาศัยนอนที่สถานีขนส่งนิวยอร์กนานถึง3 วันแม้แทบไม่เหลืออะไรในชีวิตที่มีค่าพอจะขายสตาโลนตัดใจเขียนป้ายแสดงราคา$100เดินจูงเจ้าบัดคัสอย่างสิ้นหวังไปที่หน้าร้านสะดวกซื้อใช่ครับเขาตัดสินใจขายสุนัขที่เป็นดั่งเพื่อนรักเพราะอยู่เคียงข้างกันมาตลอดไม่ว่ายามทุกข์หรือยามสุขไม่ว่าจะเป็นเพราะต้องการเงินต่อลมหายใจหรือเพราะรู้ดีว่าตัวเองไม่มีปัญญาเลี้ยงดูเพื่อนรักอีกต่อไปสุดท้ายสตาโลนก็ขายเจ้าบัดคัสได้สำเร็จคนที่ซื้อบัดคัสไปคือชายที่มีชื่อว่า Little Jimmy ซึ่งเสียเงินแลกสิทธิ์การเป็นเจ้าของบัดคัสแค่$40หลังจากรับเงินมาด้วยความก้ำกืนฝืนทนสตาโลนเดินจากจุดนั้นมาในสภาพน้ำตาไหลนองหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้นตลอดทางกลับบ้านถึงแม้จะต้องเผชิญกับความทุกข์ต่างๆนานาที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตเขาจนดูเหมือนไร้ทางออกแต่ในคราวเคราะห์ก็มีโอกาสมาเยือนครับและนี่คือความจริงของชีวิตของสตาโลนพบกับจุดเปลี่ยนสำคัญหรือโอกาสสำคัญที่พลิกชะตากรรมของเขาไปตลอดกาลหลังจากที่เขาขายเจ้าบัดคัสไปประมาณ 1-2 สัปดาห์เขาได้มีโอกาสไปชมการแข่งขันชกมวยระหว่างมูฮัมหมัดอาลีและชักเวบเนอร์ซึ่งใครๆต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอาลีจะต้องชนะมวยรองอย่างเวบเนอร์แน่นอนแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อเวบเนอร์ชกเข้าชายโครงอาลีจนอาลีล่วงไปกองกับพื้นแฟนมวยพากันตกตะลึงกับภาพที่เห็นตรงหน้าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดปรากฏต่อสายตาของสตาโลนที่คิดในใจว่านี่คือจังหวะที่ผู้คนจะจดจำไปตลอดกาลแม้ในการชกครั้งนั้นเวบเนอร์จะเป็นฝ่ายพ่ายให้กับอาลีตามคาดแต่เสี้ยววินาทีที่น่าประทับใจบนสังเวียนได้จุดประกายให้สตาโลนเขียนบทหนังเรื่องหนึ่งขึ้นมาซึ่งบทหนังเรื่องนี้ต่อมากลายเป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังสุดๆที่มีชื่อว่า Rocky ซึ่งเป็นเรื่องราวของนักมวยคนหนึ่งบทหนังที่ว่าสตาโลนก้มหน้าก้มตาเขียนอยู่3 วันจนได้บทหนังความยาว90 หน้าที่กลายเป็นจุดกำเนิดตัวละครนักชกสู้ชีวิตที่มีนามว่า Rocky Balboa ซึ่งเขาหมายมั่นว่าจะแสดงด้วยตัวเองสตาโลนนำบทหนังนี้ไปเสนอกับค่ายหนังต่างๆด้วยความหวังเต็มเปี่ยมกระทั่ง United Artists ตกลงซื้อบทหนังด้วยเงิน$350,000พร้อมเงื่อนไขที่ทำให้สตาโลนอึดอัดใจสตาโลนจะต้องยกบทนำให้นักแสดงคนอื่นในเวลานั้น United Artists มองว่าสตาโลนเป็นเพียงนักแสดงโนเนมและทางค่ายต้องการนักแสดงที่มีชื่อเสียง
มารับบทนี้อาจจะเป็นไรอัลโอนินหรือไม่ก็เบิร์ตเรโนสตาโลนยืนการปฏิเสธเงื่อนไขนี้เพราะต่อรองจน United Artists Die On ยอมให้เขารับบทตัวเอกที่เขียนขึ้นมาเองโดยมีข้อแม้ว่าสตาโลนต้องยอมลดราคาบทหนังจาก $350,000 เหลือ $35,000 และรับเงินทุนในการทำหนังแค่$1 ล้านซึ่งนับว่าน้อยมากสำหรับหนังฮอลลีวูดแม้จะเป็นยุค 1970 ก็ตามสำหรับสตาโลนที่ใช้ชีวิตแบบคนไร้ต้นทุนมานานแน่นอนเขาตอบรับเงื่อนไขนี้พอได้เงินปุ๊บก็ซื้อหมาคืนปั๊บเลยแทบจะทันทีที่ได้เงิน $35,000 สตาโลนกำเงินตรงดิ่งไปยังจุดที่เขาขายบัตคัสให้กับลิตเติ้ลจิมมี่เขายืนรอแล้วรอเล่าด้วยความหวังว่าลิตเติ้ลจิมมี่จะจูงบัตคัสออกมาจากมุมใดมุมหนึ่งแต่รอทั้งวันก็ยังไร้วี่แววที่จะได้เจอบัตคัสกระทั่งตะวันเริ่มลาลับขอบฟ้าเขาเลยต้องเดินคอตกผิดหวังกลับบ้านไปสตาโลนรออยู่อย่างนี้2 วันเข้าสู่วันที่3การรอคอยอันแสนยาวนานของเขาก็สิ้นสุดลงลิตเติ้ลจิมมี่เดินมาพร้อมกับบัตคัสทันทีที่เพื่อนรักพบกันอีกครั้งทั้งสองต่างพุ่งเข้าหากันด้วยความดีใจแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นสตาโลนชีวิตของเขาไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆครั้งนี้ก็เช่นกันแม้ว่าเขาจะมีเงินมากพอที่จะซื้อบัตคัสกลับมาแต่ลิตเติ้ลจิมมี่ก็ไม่ยอมขายคืนให้ลิตเติ้ลจิมมี่ปฏิเสธเงิน$100ที่สตาโลนเสนอให้ในครั้งแรกและเบือนหน้าหนีไม่ยอมรับเงินที่ถูกเสนอเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแม้จำนวนที่สตาโลนเสนอจะพุ่งไปสูงถึง$1,000ลิตเติ้ลจิมมี่ที่กำลังมีแต้มต่อให้เหตุผลกับสตาโลนว่าลูกๆของผมรักเจ้าบัตคัสมากสตาโลนที่เริ่มหัวเสียจึงตอบไปว่าไปตายเถอะคุณเพิ่งจะเอามันไปเลี้ยงแค่สัปดาห์เดียวเองนะการต่อรองทวีความตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆจนเกือบจะมีการวางมวยกันกระทั่งสตาโลนเสนอให้ลิตเติ้ลจิมมี่มารับบทเล็กๆในหนังพร้อมเงิน$15,000ได้ทั้งเล่นหนังได้ทั้งเงินที่จำนวนมากกว่าตอนซื้อบัตคัสถึง374เท่ามีหรือที่ลิตเติ้ลจิมมี่จะปฏิเสธสตาโลนเล่าให้ฟังว่าจำได้ไหมในหนังจะมีผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งถามผมว่าเฮ้ยนายชนะไหมแล้วผมก็ตอบไปว่าแกเป็นอะไรหูหนวกเหรอแล้วเขาก็ตอบกลับว่าเปล่าฉันเตี้ยเว้ยนั่นแหละเขาสตาโลนเปิดเผยในภายหลังบัตคัสกลับสู่อ้อมอกของสตาโลนอีกครั้งและสตาโลนที่ลงทุนไปมากเพื่อนำมันกลับมาและจัดการถอนทุนคืนโดยการจับมันร่วมแสดงในหนังด้วยเช่นกันหนังเรื่องร็อกกี้ใช้เวลาในการถ่ายเพียง28 วันด้วยเงินทุนที่ไม่มากฉากส่วนใหญ่จึงถ่ายแค่เทคเดียวเพื่อประหยัดฟิล์มนักแสดงก็อาศัยเพื่อนและคนในครอบครัวของสตาโลนมาช่วยแสดงถึงจะดูอัตคัดเมื่อเทียบกับหนังเรื่องอื่นแต่สตาโลนก็ใส่ความตั้งใจลงไปเต็มที่ด้วยหวังว่าหนังเรื่องนี้จะพลิกชีวิตเขาสำเร็จในที่สุดวันชี้ชะตาก็มาถึงในวันที่หนังฉายบนเวทีสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์อเมริกาสตาโลนรอลุ้นปฏิกิริยาของผู้ชม900คนด้วยใจระทึกเมื่อหนังเริ่มฉายปรากฏว่าทั้งโรงเงียบสงัดใบหน้าผู้ชมเรียบเฉยสตาโลนเริ่มนั่งไม่ติดหนังดำเนินถึงกลางเรื่องแล้วภายในโรงก็ยังมีเพียงความเงียบงันราวกับมีสตาโลนเพียงคนเดียวที่นั่งอยู่ในนั้นแม้แต่ในฉากที่เรียกเสียงหัวเราะบรรยากาศในโรงก็ยังเงียบเป็นป่าช้าจนถึงฉากชกต่อยที่น่าตื่นเต้นผู้ชมก็ยังคงนิ่งเฉยไม่แสดงอาการลุ้นใดๆกระทั่งหนังจบสตาโลนที่รู้สึกเสียหน้าเริ่มคิดว่าเส้นทางอาชีพของเขาคงจะจบลงเป็นแน่แท้เขาคงต้องกลับไปอยู่ห้องเช่าเก่าๆอดมื้อกินมื้อไปกับบัตคัสอีกครั้งเขาเตรียมเดินออกจากโรงภาพยนตร์พร้อมความผิดหวังแต่ทันใดนั้นผู้ชมก็พร้อมใจกันลุกขึ้นปรบมือเสียงดังขณะที่สตาโลนกำลังงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเริ่มหันไปมองผู้ชมที่ใบหน้าเรียบเฉยระหว่างดูหนังและพบว่าตอนนี้ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความยินดีและชื่นชมนั่นคือช่วงเวลาที่เขาจะจดจำไปตลอดชีวิตช่วงเวลาแห่งความสำเร็จในการเบิกทางสู่การเป็นดารานักบู๊เต็มตัวร็อกกี้เปิดตัวในปี 1976 ได้รับเสียงตอบรับที่ดีอย่างล้นหลามทำรายได้ไปกว่า$200 ล้านจนกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี 1976 และคว้ารางวัลออสการ์ถึง3 รางวัลได้แก่ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมกำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและตัดต่อยอดเยี่ยมนอกจากนี้ร็อกกี้ยังได้รับการยกย่องจาก
อทะเบียนภาพยนตร์แห่งชาติให้เป็นหนึ่งในหนังที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสตาโลนจึงเริ่มมีชื่อเสียงในวงการมากขึ้นเรื่อยๆเขาต่อยอดความสำเร็จโดยการสร้างภาคต่อของร็อกกี้และไม่ลืมที่จะนำเจ้าบัตคัสมาร่วมแสดงเช่นเคยเพื่อนรักสีขาที่คอยอยู่เคียงข้างมาโดยตลอดเป็นเวลา5 ปีที่บัตคัสใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับสตาโลนก่อนที่มันจะจากโลกนี้ไปด้วยอาการหัวใจวายจากโรคไขมันในเลือดสูงในปี 1981 แต่บัตคัสไม่เคยจากไปจากหัวใจของสตาโลนเลยหลังเพื่อนรักไร้ลมหายใจพระเอกนักบู๊ตัดสินใจสักรูปของบัตคัสแทนที่รอยสักรูปหน้าภรรยาอย่างเจนนิเฟอร์ฟาวินที่บริเวณไหล่ขวาของเขาเปรียบเหมือนเพื่อนสนิทของผมพวกเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตอนที่บัตคัสยังเป็นลูกหมาเราทั้งคู่ผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายมาด้วยกันเราทั้งคู่ผอมแห้งหิวโซและอาศัยอยู่ในบ้านเก่าๆที่อยู่เหนือสถานีรถไฟใต้ดินอพาร์ตเมนต์นี้มันเก่ามากๆมีแมลงสาบวิ่งไปมาอยู่ในห้องตลอดพวกเราใช้เวลาอยู่ด้วยกันผมไม่ออกไปไหนเลยเขาคือเพื่อนที่คอยอยู่ข้างๆผมและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเขียนบทหนังขึ้นมาแต่เหมือนเหตุการณ์ในชีวิตมันแย่ลงเรื่อยๆจนผมจำใจขายเพื่อนรักของผมไปในราคา$40ที่หน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเพราะผมมีเงินไม่มากพอที่จะซื้ออาหารมันราวกับเป็นปาฏิหาริย์ที่บทหนังเรื่องร็อกกี้ของผมขายได้และผมสามารถนำเงินก้อนนั้นไปซื้อเพื่อนรักของผมกลับคืนมาด้วยเงินจำนวน$15,000ซึ่งเป็นเงินที่สูงมากแต่มันก็คุ้มค่าที่จะเสียไปเพื่อให้ได้เพื่อนของผมกลับคืนมาทุกวันนี้สตาโลนประสบความสำเร็จอย่างสูงในฮอลลีวูดหลังแจ้งเกิดจากหนังเรื่องร็อกกี้และแรมโบ้ตามด้วยการกวาดรางวัลกลับบ้านมากมายและได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับลูกๆโดยไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วว่าจะหาอะไรในบ้านไปขายอีกไม่น่าเชื่อเลยว่าชายที่เคยใช้ชีวิตเป็นคนไร้บ้านและต้องขายสุนัขตัวโปรดเพื่อหาเงินประทังชีวิตวันนี้จะกลายเป็นหนึ่งในนักแสดงที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งของโลกนี่คือเลือดนักสู้ที่มีอย่างเต็มเปี่ยมทั้งในจอและนอกจอของซิลเวสเตอร์สตาโลนแล้วคุณล่ะครับเลือดนักสู้ของคุณเข้มแข็งแค่ไหนผมขอจบพอดแคสต์ตอนนี้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนต่อไปครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความสำเร็จรวยๆเฮงๆครับนี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง